สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจากวอลลินีชาแนลนะคะวันนี้นุ้ยตื่นเต้นมากๆเพราะว่าจะมารีวิวน้ำหอมแบรนด์สุดโปรดของนุ้ยก็คือยี่ห้อโจมาโลนค่ะเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดเลยนะคะนุ้ยคิดว่าน่าจะเพิ่งเข้ามาในอเมริกาได้ประมาณสัก1 อาทิตย์ประมาณนั้นนะแล้วก็นุ้ยก็ได้แซมเปิลมานะคะเป็นคอลเลกชันเรียกว่า Lavender Land ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตามชื่อวันนี้นี่ก็เลยมีพร็อพลาเวนเดอร์มาด้วยนะคะน้ำหอมเนี่ยจะเป็นตระกูลลาเวนเดอร์ทั้งหมดเลยนอกจากน้ำหอมแล้วเขายังมีพิลโลมิสก็คือเป็นลาเวนเดอร์แอนด์มัสลาเวนเดอร์เนี่ยเขาบอกว่าสเปรย์บนหมอนมันจะทำให้เรารู้สึกหลับสบายเป็นประมาณอโรมาเทอราปีอะเนาะและก็มีดิฟฟิวเซอร์ด้วยดิฟฟิวเซอร์ลาเวนเดอร์เหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ใช่ของโจมาโลนนะคะนุ้ยเองก็เป็นคนชอบอะไรพวกนี้คือเต็มบ้านไปหมดเลยทั้งหมดน้ำหอมนะคะเขาจะมี3กลิ่นออกมาเมื่อปี2020นะคะมีเพื่อนๆหลายๆคนถามมาเยอะมากนุ้ยเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะได้ลองมาแล้วนุ้ย3 กลิ่นนะคะกลิ่นแรกที่นุ้ยจะพูดถึงเป็นกลิ่นที่นุ้ยคิดว่านุ้ยชอบน้อยที่สุดนะคะนั่นก็คือ Lavender Coriander นะคะcoriander มันแปลว่าเมล็ดผักชีอะโน้ตของเขาจะมีเปิดมาด้วย coriander ก็คือผักชีเลยต่อจากนั้นมีEnglish lavender เป็น middle note และต่อสุดท้ายด้วย sage ซึ่งจะออกแนว woody และ earthy ตามที่เขาต้องการซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย sage ที่นิยมมาจะอยู่ในน้ำหอมผู้ชายแล้วจะออกแนวแบบขาวๆนิดนึงที่บ้านนุ้ยก็ปลูกเหมือนกันเปิดมาเราจะรู้สึกถึงความเป็นลาเวนเดอร์เดี๋ยวนุ้ยจะให้ดูอันนี้คือเป็นลาเวนเดอร์ที่บ้านนุ้ยปลูกเองจะเป็นพันธุ์ที่แบบทานได้ค่ะทีนี้นุ้ยมีเยอะมากจนนุ้ยเอามาทำแห้งไว้ประดับบ้านต้องเด็ดเขาออกมาแล้วก็บี้อะค่ะเพื่อให้น้ำมันเขาออกมากลิ่นมันจะชัดเจนกว่าที่เราดมจากดอกแบบนี้นะคะเนี่ยพอดมอย่างเงี้ยมันจะหอมละมุนมากแต่ละพันธุ์จะมีความต่างกันเล็กน้อยถ้าพันธุ์เนี้ยที่เป็นแบบทานได้เขาจะหอมหวานแบบอ่อนๆละมุนมากๆอ่ะซึ่งพอดมอย่างเงี้ยก็รู้สึกได้ทันทีว่าตอนเปิดมามันมีทั้งไม่ใช่ลาเวนเดอร์อย่างเดียวมันมีความเป็นเครื่องเทศนุ้ยไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นผักชีนะแต่ว่ามันมีความเป็นเครื่องเทศและบนผิวนุ้ยอ่ะกลิ่นมันจะเป็นเหมือนลาเวนเดอร์อับถ้าดอกเขาไม่แห้งเนี่ยมันจะมีกลิ่นอับเหมือนเสื้อผ้าอับอะค่ะผสมกับลาเวนเดอร์ซึ่งกลิ่นเนี้ยมันออกในทำนองนั้นน่ะมันเหมือนกลิ่นลาเวนเดอร์อับผสมกับเครื่องเทศบางอย่างที่นุ้ยไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นเมล็ดผักชีนุ้ยเชื่อว่าผักชีนี่คนไทยรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงแล้วมันจะออกแบบแนวเอิร์ตี้หน่อยๆลาเวนเดอร์ของเขาเนี่ยจะเป็นลาเวนเดอร์ที่ค่อนข้างเบาช่วงแรกกลิ่นอับเนี่ยบนผิวนุ้ยนะจะค่อนข้างแรงนิดนึงอ่ะซึ่งรู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะคือเราคงไม่อยากจะฉีดน้ำหอมที่เป็นกลิ่นอับอะนะถึงแม้ว่าตัวลาเวนเดอร์ค่อนข้าง natural จริงมากนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้นุ้ยจะอันดับตัวนี้อยู่อันสุดท้าย Lavender and Coriander เนี่ยเป็น limited edition สมัยก่อนคือออกมาในคอลเลกชันเนี้ยอันนี้นุ้ยก็มีเหมือนกันเป็นคอลเลกชันเดียวกับ Carrot and Fennel ที่นุ้ยมีขวดจะสีเขียวเหมือนกันแสดงว่าเป็นกลิ่นที่ฮิตนะเขาก็เลยเอากลับมารีเมคใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเป็นกลิ่นที่นุ้ยรู้สึกว่ามันแปลกๆกลิ่นดรอปเร็วมากๆนะคะประมาณแค่30 นาทีเนี่ยก็แบบเบาติดผิวกลิ่นบางมากนะคะแต่ว่าพอเวลายิ่งผ่านไปความอับเนี่ยมันจะลดลงแล้วมันจะออกแนวกรีนเอิร์ตี้หน่อยๆอะค่ะแต่ความอับนั้นยังคงอยู่คือนุ้ยเรียกว่ากลิ่นอับเพราะนุ้ยรู้สึกว่ามันคือกลิ่นอับอะมันไม่ใช่กลิ่นสมุนไพรดีๆอะค่ะเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ดมยากอยู่แล้วถ้าเราชอบกลิ่นในทำนองนี้กลิ่นติดผิวอยู่ได้ประมาณ5 ชั่วโมงนะคะแต่ว่าถ้าฉีดลงบนเสื้อผ้ามันก็จะยืดได้นานกว่านั้นนะคะนุ้ยขั้นด้วยอีกตัวหนึ่งแล้วกันก็คือ Pillow Mist นุ้ยก็ไปลองมาเหมือนกันแต่นุ้ยไม่มีแซมเปิลของเขานะคะคือสเปรย์แรกรู้สึกลาเวนเดอร์แต่ว่ามันมีความมัสกี้อยู่ด้วยซึ่งขวดสวยมากๆราคาเป็นอันที่ affordable มากที่สุดแล้วเพราะทุกอันเนี่ยน้ำหอมมันก็30 ml 72 เหรียญแต่ว่าถ้าเป็น Pillow Mist รู้สึกจะ50 ml อยู่ที่ประมาณ37 เหรียญซึ่งตอนนี้ไปห้างเนี่ยก็คือ sold out นุ้ยคิดว่าเพราะว่ามันราคาถูกสุดแล้วคนก็แบบซื้อได้นะแต่สำหรับนุ้ยรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเพราะว่ามันเป็นลาเวนเดอร์ที่เบาบางแบบใสๆไม่ใช่ไม่หอมนะหอมแต่รู้สึกว่าถ้าอยากได้กลิ่นลาเวนเดอร์ที่เอามาเหยาะหมอนหรืออะไรเงี้ย
ซื้อพวกอย่างนี้ก็ได้คือที่อเมริกามันจะมีแบบนี้เยอะมากก็คือ lavender oil อะค่ะจะเป็นแบบเข้มข้นอันนี้เป็นแบบเข้มข้นนะคะขวดนึงก็ตกอยู่ประมาณ10 เหรียญคือแค่เหยาะเดียวก็กลิ่นแรงกว่า2 สเปรย์ของ lavender mist แล้วค่ะซึ่งเราจะมาแบบดับตรงคอหรือเสื้อผ้าหรือหมอนหน่อยๆก็ได้แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะอาจจะสเตนได้ซื้ออย่างนี้คุ้มกว่าเพราะอันนี้เป็น lavender oil มันก็กลิ่น natural อะค่ะคือ lavender oil ล้วนๆอะนุ้ยก็เลยไม่ได้รู้สึกว่านุ้ยอยากได้เพราะที่บ้านนุ้ยก็จะมีอะไรทำนองนี้เยอะอยู่แล้วเพราะสามีนุ้ยเป็นคนชอบกลิ่น lavender มากๆกลิ่นที่2นะคะก็คือ Wisteria and Lavender Cologne ค่ะ Wisteria เนี่ยคือดอกมันสวยมากเพื่อนๆลองไป Google ดูเป็นสีม่วงแล้วก็เป็นย้อยๆเป็นต้นไม้ใหญ่ๆอะค่ะแล้วสวยมากๆรู้สึกที่ญี่ปุ่นก็มีที่แบบเหมือนเขาไปชมวิวกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วนุ้ยรู้สึกว่ามันน่าสนใจทีนี้นุ้ยไปรีเสิร์ชดูว่าดอก Wisteria เนี่ยมันกลิ่นเป็นยังไงคือหาไม่ได้ว่ากลิ่นเป็นไงอะแต่ว่าบางคนก็บอกเหม็นไปเลยนะบางคนก็บอกว่ากลิ่นเหมือนน้ำผึ้งอะไรประมาณนี้คือสรุปไม่รู้ว่ากลิ่นเป็นยังไงเขาจะเปิดมาด้วยลาเวนเดอร์ค่ะต่อจากนั้นจะเป็นวิสเทรียกับเฮลิโอโทรฟแต่ว่าถ้าเกิดไปที่เว็บของโจมาโลนจะบอกว่าวิสเทรียอย่างเดียวเฮลิโอโทรฟเนี่ยมันจะเป็นดอกไม้กลิ่นเหมือนเชอร์รี่พายใส่อัลมอนด์ประมาณนั้นแล้วก็เบสจะเป็นมัสเปิดมาเนี่ยโหความเป็นลาเวนเดอร์ชัดเจนมากคือกลิ่นเนี้ยนึกว่าเป็นกลิ่นที่ตอนท็อปโน้ตนุ้ยชอบที่สุดแล้วและออกมาได้ลาเวนเดอร์จริงมากกลิ่นถ้าเพื่อนๆดมท็อปโน้ตอันนี้นะนุ้ยจะบอกว่ากลิ่นคล้ายกับลาเวนเดอร์ที่นุ้ยมีอันนี้มากเพียงแต่ว่ากลิ่นอ่อนกว่าเยอะคือลาเวนเดอร์ของจริงที่นุ้ยบอกเนี่ยบี้ออกมานุ้ยลองแบบเนี่ยบี้ดมโหแบบคือเหมือนมากแต่ว่ากลิ่นของจริงชัดเจนกว่าเท่านั้นเองนะคะกลิ่นเปิดนุ้ยชอบมากเขาทำลาเวนเดอร์ออกมาได้สมจริงสมจังมากเพียงแต่ว่าอ่อนไปหน่อยพอเวลาผ่านไปค่ะมันกลิ่นมันจะเริ่มนุ้ยเดาเอาว่ามันคือมีความเป็นดอกเอวิสเทรียกับเฮลิโอโทปอะไรเข้ามาเนี่ยกลิ่นมันจะออกแนวแปลกๆอ่ะคือเป็นกลิ่นดอกไม้ที่แปลกมากไม่เหมือนกับกลิ่นดอกไม้ที่นุ้ยเคยดมอันอื่นมาก่อนทีนี้ความแปลกมันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบไหมมันมีแปลกดีกับแปลกไม่ดีอะเนาะมันจะออกแนวแบบเขียวๆมีความเอิร์ธตี้มีความเป็นเหมือนแบบเออร์เบิลคือสมุนไพรผสมอยู่ในกลิ่นนี้ด้วยแล้วก็เหมือนกลิ่นดอกไม้ปลอมๆนุ้ยเทียบเอาอย่างงี้นะเพราะนุ้ยไม่รู้ว่าดอกวิสเทียมันออกกลิ่นยังไงทำให้นุ้ยนึกถึงพวกคล้ายๆพวกดอกไวโอเลตดอกลายแลกอะไรพวกเนี้ยคือนุ้ยไม่เคยดมพวกนั้นจริงๆเหมือนกันแต่นุ้ยคิดว่าอย่างเช่นของพาโกพาเลโนกลิ่นไลล่าเนี่ยนะคือของจริงนะหรือว่าไอริสมันจะมีความแปลกของกลิ่นดอกไม้ในตระกูลพวกนั้นอยู่ซึ่งรู้สึกว่าถ้าทำออกมาไม่ดีหรือว่าของจริงเป็นอย่างนั้นไม่รู้นะมันจะออกแนวเหมือนปลอมพลาสติกหน่อยๆซึ่งในกลิ่นเนี้ยมันไม่ได้เหมือนไลแลกมันไม่ได้เหมือนไอริสหรือว่าไวโอเลตนะแต่มันจะมีความแนวปลอมที่เป็นพลาสติกอย่างนั้นน่ะอยู่ด้วยเวลาดมมันนึกถึงดอกไม้พลาสติกดอกไม้ผ้าแต่ว่ามันก็มีความน่าสนใจอยู่ด้วยแปลกเลยอ่ะมีความหรูหราเนี่ยตอนนี้เริ่มเข้ามาละกลิ่นมันจะแบบออกแนวแปลกๆหน่อยนึงรู้สึกว่านุ้ยชอบเป็นกลิ่นที่แบบดมหนแรกนุ้ยไม่ชอบหนที่สองรู้สึกว่าเฮ้ยดีขึ้นยิ่งใช้นุ้ยยิ่งรู้สึกเฮ้ยมันดีมันน่าสนใจอะค่ะเป็นกลิ่นที่เหมือนกับว่าค่อยๆทำให้เราสนใจเขามากขึ้นเรื่อยๆกลิ่นจะออกในแนวที่นุ้ยบอกตลอดเลยนะไม่เปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งที่นุ้ยชอบเขาตรงที่ว่ากลิ่นเขามีความใสในกลิ่นไม่ค่อยมัสกี้เท่าไหร่นะในความรู้สึกนุ้ยรู้สึกว่ามันออกแนวใสๆคล้ายๆไลล่าในพาโกพาริเโนอ่ะตอนแรกนุ้ยคิดมันคล้ายกันหรือเปล่านุ้ยก็เลยไปลองฉีดสเปรย์ดูปรากฏว่ากลิ่นไม่ได้คล้ายกันแต่อันนั้นจะเป็นไลล่าที่ใสมากๆอันเนี้ยมันให้ความรู้สึกแบบนั้นกับนุ้ยในความใสคือฉีดแล้วรู้สึกใสสบายดีอะไรประมาณเนี้ยนะแต่ว่ากลิ่นเบาบางจางมากๆภายใน30 นาทีเนี่ยบางมากบางกว่าตัวcoriander and lavender อีกอะค่ะเป็นใน3ตัวเนี้ยเป็นกลิ่นที่เบาที่สุดจางเร็วที่สุดแล้วกลิ่นก็ติดผิวได้ประมาณ5 ชั่วโมงเหมือนกันแต่ว่าบางมากๆและถ้าเกิดสเปรย์บนเสื้อผ้าก็อาจจะยืดไปได้อีก
แต่ก็ยังเบาอยู่ดีอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนกำลังมองหากลิ่นติดผิวที่ออกแนวดอกไม้สบายๆไม่ใช่ดอกไม้หวานๆจ๋าๆนะออกแนวแบบเรียบๆหรูสบายไม่ใช่น้ำหอมดอกไม้ในสไตล์กลิ่นดอกมะลิหรือว่าฮันนี่ซัคเคิลอะไรพวกนี้ไม่ใช่หวานๆแบบนั้นนะหรือว่าคนที่ไม่ได้ต้องการดอกไม้ที่หวานมากอะค่ะก็อาจจะชอบนึกว่ามันเป็นการผสมผสานน่าจะระหว่างวิสเทรียกับลาเวนเดอร์ออกมาแล้วได้ประมาณนี้แต่จะว่าไปลาเวนเดอร์ก็ไม่ได้ชัดมากนะคะชัดเฉพาะตอนแรกเท่านั้นค่ะมาถึงกลิ่นสุดท้ายแล้วนะคะนุ้ยยกให้เป็นอันดับ1ใน3กลิ่นนี้นั่นก็คือ Silver Birch and Lavender Cologne นะคะตอนที่ไปลองเนี่ยนุ้ยก็ไปลองพร้อมกับสามีนุ้ยเนาะเขาบอกว่ากลิ่นนี้ก็น่าจะเป็นกลิ่นที่มัสคูลีนหรือว่าดูแนวผู้ชายมากที่สุดน่าจะเพราะว่ามีเบิร์ชเปิดมาด้วยเกรปฟรุตตัวกลางจะเป็นลาเวนเดอร์และตบท้ายด้วยเบิร์ชนะคะไม้วูดแล้วก็วูดซี่โนตตอนเปิดมาค่อนข้างเปรี้ยวนะแต่ว่าเป็นเกรปฟรุตที่ดมง่ายๆสบายๆอ่ะออกแนวเหมือนเกรปฟรุตผสมยาเออร์โบหน่อยๆด้วยไม่ใช่เกรปฟรุตอย่างเดียวแล้วก็เป็นเกรปฟรุตที่ไม่ได้ชาร์ปไม่ได้หวานมากเน้นเปรี้ยวมากกว่าค่อนข้างไบรท์ความเป็นเออร์โบเหมือนมียาจีนผสมอยู่ตั้งแต่ตอนเปิดมีความเอิร์ตี้หน่อยๆอยู่ด้วยอะค่ะกลิ่นนี้คือจะมีการ develop บ้างแบบเหมือนกับว่าเปลี่ยนแปลงมากที่สุดแล้วอะนุ้ยรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยตอนเปิดนุ้ยไม่ค่อยชอบมากเท่าไหร่นะนุ้ยรู้สึกโอเคแต่พอผ่านมาถึง middle note นุ้ยรู้สึกว่า masculine หน่อยๆแต่ไม่ได้ masculine เยอะขนาดนั้นนะทุกกลิ่นมีกลิ่นที่ค่อนข้างเบาสบายมากๆอะแต่ว่ามันจะมีความเป็นวูดดี้ผสมกับความเปรี้ยวผสมลาเวนเดอร์เข้ามามันก็ดูน่าสนใจเหมือนเป็นดริงก์อะน้ำมะนาวใส่ลาเวนเดอร์แล้วกลิ่นจะออกแนวนวลๆหน่อยนึงคือดมไปดมมามันก็นึกถึงน้ำหอมผู้ชายเหมือนกันพวกรู้สึกมองบลังเลเจนด์ใช่ไหมคะที่มีลาเวนเดอร์แต่ว่ากลิ่นนี้มันจะดูซอฟต์นุ่มนวลมากกว่าค่ะพอดมเนี่ยมันจะนึกถึงน้ำหอมผู้ชายทั่วไปนิดนึงเวลาผ่านไปสัก15 นาทีเนี่ยกลิ่นเขาก็จะออกในแนวเกรปฟรุตลาเวนเดอร์แล้วก็มีความเป็นไม้อะค่ะแต่ช่วงแรกเนี่ยความเป็นเกรปฟรุตค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยนะคะแต่ว่าเกรปฟรุตจะค่อยๆลดลงลาเวนเดอร์ชัดเจนมากขึ้นวูดซี่โนตเนี่ยก็คือกลิ่นไม้จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆกลิ่นเบิร์ชนุ้ยไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะคะแต่ที่แน่ๆคือกลิ่นไม่เหมือนซีด้าเขาจะมีความเหมือนเผ็ดๆหน่อยนึงของกลิ่นไม้กลิ่นฉุนๆนิดนึงบอกไม่ถูกนั่นแหละอยู่แต่ว่าในกลิ่นนี้กลิ่นไม้จะเป็นกลิ่นไม้ที่ออกแนวไม้ที่แบบไม่มีมิติไม้แบบดมง่ายๆค่ะซึ่งพอกลิ่นไดดาวเนี่ยจะออกแนวไม้แล้วก็มีฟลอรัลหน่อยๆเบาๆค่ะความเปรี้ยวนิดๆก็เลยยิ่งทำให้เหมือนน้ำหอมผู้ชายทั่วไปมากๆเลยพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยความเป็นวูดดี้โน้ตเขาจะเพิ่มขึ้นนำหน้าทั้งลาเวนเดอร์ทั้งเกรปฟรุตอะค่ะก็จะเป็นกลิ่นที่ดมง่ายสบายๆออกแมนสุดแล้วจะว่าไปใน3กลิ่นนี้นะกลิ่นนี้ก็คือออกแมนสุดแล้วดิสเทียก็จะดูเป็นผู้หญิงขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่ามันทุกกลิ่นมันก็ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะแต่กลิ่นเนี้ยพอตอนจบจะเน้นออกแนววูดดี้มากกว่านะคะแล้วก็เป็นกลิ่นที่ติดผิวได้ดีที่สุดดมง่ายๆสบายๆใน3ตัวนี้นุ้ยชอบอันนี้มากที่สุดเพราะว่ากลิ่นเขาติดชัดที่สุดอะค่ะคือติดผิวจริงได้อยู่ประมาณ5 ชั่วโมงเหมือนกันแต่ว่าถ้าฉีดลงบนเสื้อผ้าตัวนี้จะเป็นตัวที่ยืดไปได้ถึง8 ชั่วโมงเลยทั้ง3กลิ่นนี้กลิ่นที่รู้สึกว่ามีเอกลักษณ์มากที่สุดอะน่าจะเป็นวิสเทรียค่ะกับแอนลาเวนเดอร์ที่ดูแปลกใหม่ที่สุดกลิ่นซิลเวอร์เบิร์ชเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างทั่วไปมากๆเหมือนน้ำหอมผู้ชายจางๆมองบลังเลเจนด์แบบจางๆส่วน Coriander and Lavender นั่นเป็นตัวที่นุ้ยไม่ค่อยชอบมากเท่าไหร่อ่ะเรียกว่าไม่ชอบเลยก็ได้นะจริงๆนุ้ย2 จิต 2 ใจระหว่างตัว Silver Birch กับWisteria เหมือนกันคือถ้าบังคับซื้อ3ตัวนี้นุ้ยคิดว่านุ้ยน่าจะซื้อตัวไม่ Silver Birch ก็ Wisteria ค่ะคือตัดสินใจยากนิดนึงเพราะจริงๆจะว่าไปนุ้ยก็ไม่ได้ว่าชอบ Silver Birch มากถึงแม้ว่านุ้ยจะรู้สึกค่อนข้างชอบพอสมควรแต่ไม่ได้ชอบมากๆนะไอตัววิสเซียแต่นุ้ยก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มที่จะซื้อเพราะประมาณ30 นาทีนุ้ยก็จะแทบไม่ได้กลิ่นตัวเองแล้วไอที่นุ้ยยืดให้5 ชั่วโมงนี่คือนุ้ยต้องแบบตั้งใจดมผิวตัวเองมันจะได้กลิ่นแบบเบามากๆอย่างที่นุ้ยบอกก
กลิ่นเบากว่าดอกไม้จริงอีกอะถ้าให้นุ้ยแนะนำนุ้ยอยากแนะนำ2ตัวนี้มากกว่าให้เพื่อนๆไปลองดูกันละค่ะระหว่าง Silver Birch กับ Wisteria ถ้าอยากออกแมนหน่อยก็ Silver Birch ถ้าอยากออกเป็นผู้หญิงหน่อยก็ Wisteria ค่ะแต่ว่าทั้ง3กลิ่นนี้รวมทั้ง Pillow Mist ด้วยเป็นคอลเลกชันที่นุ้ยไม่ประทับใจเลยอะคอลเลกชันที่ผ่านมาในช่วงคริสต์มาสเขาอะไรนะ Rose and Magnolia อะไรเนี่ยนี่ยังรู้สึกว้าวมากกว่าค่ะแต่ว่าคอลเลกชันนี้นุ้ยว้าวกับขวดค่ะเพราะขวดสีสวยมากอีกฝาเขาแต่ว่ากลิ่นเนี่ยนุ้ยเฉยๆมากแล้วถึงกับไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ค่ะไปลองเล่นๆได้แต่นุ้ยไม่ค่อยแนะนำโดยเฉพาะคนที่ต้องการหาการติดทนนานก็คือไม่แนะนำเลยนะคะแถมนิดนึงสำหรับคนที่มองหากลิ่นลาเวนเดอร์ชอบลาเวนเดอร์นะนุ้ยยังจะแนะนำตัวนี้มากกว่าอีกZara Emotions ที่ร่วมมือกับคุณโจมาโลนโจเลิฟส์ค่ะ Bohemian Bluebell เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์เหมือนกันค่ะแล้วลาเวนเดอร์เนี่ยชัดเจนกว่าตั้งแต่แรกแต่ว่ากลิ่นอาจจะไม่ได้ติดดีมากนะคะนุ้ยว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณไม่เกิน5ชั่วโมงเหมือนกันแต่ว่าราคาก็คนละเรื่องเลยค่ะขวดนี้40 ml ราคาเท่าไหร่นุ้ยจำไม่ได้ละน่าจะอยู่ที่15 เหรียญนะคะในขณะที่30 ml ของโจมาโลมันอยู่ที่72 เหรียญนุ้ยรู้สึกว่านุ้ยแนะนำอันนี้มากกว่าถ้ากำลังมองหากลิ่นลาเวนเดอร์นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะแล้วถ้าอยากให้กำลังใจนุ้ยอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะคะบ๊ายบาย